สวัสดีครับผมนี่จากการทำให้ชินมาพบกับเพื่อนๆแล้วครับวันนี้มากันที่ King Power รางน้ำนะฮะมาดู Pop Up Store ของ Grand Seiko ใหญ่มากสวยมากนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาเนี่ยรู้จัก Grand Seiko กันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รู้ว่าโอ้โหมีรุ่นที่โด่งดังมากมายวันนี้มีรุ่นพิเศษที่มาโชว์ในงานนี้และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าจำนวนเขาน้อยมากๆถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องรีบมาจองกันนะครับเป็นคอลเลกชันของ Evolution 9เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีเรือนไหนกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปลงไปเจาะบางรุ่นกันที่เป็นรุ่นพิเศษของวันนี้นะครับแล้วไปดูว่าเฮ้ยมันพิเศษอย่างที่ทุกคนพูดถึงกันจริงหรือเปล่านะครับครับสำหรับไซโก้เนี่ยผมว่าทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนนาฬิกาหรือไม่ได้เป็นแฟนนาฬิกาเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะแต่คำว่า Grand Seiko เนี่ยบางคนอาจจะรู้จักแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับใครที่เป็นคอนาฬิกาเนี่ยจะต้องรู้อยู่แล้วเพราะ Grand Seiko เนี่ยถือเป็นท็อปแบรนด์ชั้นนำของโลกเลยนะครับใครที่ไม่รู้จักเนี่ย ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆแล้วกันเนอะจริงๆก็มันก็เกิดจากที่เดียวก็คือไซโก้นั่นเองครับไซโก้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี1881นะครับจนถึงตอนนี้ปี2023นะครับว่าโอ้140กว่าปีนะไม่ได้ธรรมดานะครับถือว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่แบรนด์หนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับเขาเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวแทนจำหน่ายขายพวกนาฬิกาพกนะครับแล้วก็นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาบ้านนะครับที่เรียกว่าคล็อกนะครับนาฬิกาพกเนี่ยถ้าเพื่อนๆคงเห็นอยู่แล้วเวลาเราดูหนังในยุคก่อนในยุคเก่าๆเนี่ย คนยุคนั้นเนี่ยก็จะใส่นาฬิกาพกกันนะครับแต่จนกระทั่งในปี1913เนี่ยไซโก้ก็เริ่มผลิตแล้วก็จำหน่ายนาฬิกาข้อมือรุ่นแรกที่ชื่อว่าไซโก้รอเรลนะครับตั้งแต่ปี1913เนี่ยไซโก้ก็ผลิตนาฬิกาเยอะมากใครที่เป็นแฟนพวกนาฬิกาวินเทจของไซโก้เนี่ยก็จะอาจจะเคยเห็นนะครับชื่อรุ่นไซโก้มาเวลไซโก้ลอร์ดมาเวลไซโก้คราวนะครับจนถึงปี1960เนี่ยหลังจากที่ได้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญในการทำนาฬิกาเนี่ยไซโก้ก็ตัดสินใจออกอีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมานะครับที่ชื่อว่า Grand Seiko แล้วก็เน้นในการผลิตนาฬิการะดับไฮเอนด์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับปัจจุบันเนี่ยก็เข้าสู่ปีที่63แล้วนะครับของ Grand Seiko ก็ถือว่าไม่ได้เป็นแบรนด์น้องใหม่แต่อย่างใดนะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่กันมาค่อนข้างนานแล้วเช่นกันนะครับ เพื่อนๆก็พอจะทราบประวัติคร่าวๆแล้วนะว่า Grand Seiko ก็คือนาฬิกาที่เป็นระดับ High End ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแล้วพอพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะรู้นะคือคำว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันคือความเนี๊ยบอยู่แล้วในเรื่อง Product ที่เขาไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นถนนหนทางบ้านช่องนะครับเพราะมันคือความเนี๊ยบซึ่งอยู่ในจิตวิญญาณของญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญเหล่านี้ความจริงจังเหล่านี้เนี่ยมันถูกส่งต่อมาใน Grand Seiko ด้วยเช่นกัน รุ่นวันนี้ผมจะเอารุ่นที่น่าสนใจ3รุ่นมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับรุ่นแรกคือเรือนนี้ครับเป็น Grand Seiko Tentograph นะครับก็คือเป็นนาฬิกาจับเวลาหรือพวกเราเรียกกันว่า Chronograph นั่นเองนะครับคืออย่างแรกเลยนะผมต้องบอกก่อนนะ Grand Seiko เนี่ยเพื่อนๆต้องมาเห็นเรือนจริงคือถ้าเพื่อนๆจับเรือนจริงเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าโหนี่มันคือนาฬิการะดับไฮเอนด์จริงๆเพราะว่ามันคือความเนี๊ยบในทุกๆดีเทลนะครับ เทนตากราฟเนี่ยเป็นนาฬิกาจับเวลาที่ตัวเรือนนะครับผลิตจากไทเทเนียมเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะดูเรือนใหญ่เนี่ยแต่ว่าน้ำหนักดีมากๆคือด้วยความที่นาฬิกาโครโนกราฟเนี่ยมันจะมีเครื่องที่มีกลไกค่อนข้างเยอะหลายๆร้อยชิ้นส่วนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักพอสมควรการที่ทาง Grand Seiko ได้เลือกไทเทเนียมมาเป็นวัสดุในการทำเรือนเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำหนักของเรือนเนี้ยมันพอดี Grand Seiko Tentograph ใช้เครื่อง 9S C5 นะครับซึ่งพัฒนาต่อมาจากตัว 9S A5 นะครับซึ่งเป็นกลไกแบบไฮบริดนะครับคำว่าไฮบริดก็คือว่าเป็นเครื่องที่เดินด้วยบีทที่สูงมากๆนะครับปกติเนี่ยเครื่องออโตเมติกสมัยใหม่นะมีนาฬิการะดับไฮเอนทั่วไปเนี่ยก็จะมีความถี่อยู่ที่ 28,800 ครั้งต่อ1ชั่วโมงนะครับแต่ Grand Seiko Hybrid เนี่ย
มีความถี่สูงถึง 36,000 ครั้งต่อชั่วโมงด้วยกันคือนุ่มขนาดไหนก็คือว่าใน1วินาทีเนี่ยเขาจะเดินด้วยกัน10บีทหรือว่า10จังหวะเพราะฉะนั้นใน1วิอะไอ้คำว่า1วินาทีที่มันน้อยมากๆเนี่ยเข็มขยับ10ครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตาเราเวลามองเนี่ยเราแทบไม่เห็นการขยับเลยแต่เราเห็นมันเป็นการเคลื่อนไหวที่สมูทมากๆอันนี้ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองถึงจะรู้สึกได้ถึงความสุดยอดของเครื่องของ Grand Seiko นะครับอันนี้คือเครื่อง High Beam เนาะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าปีนี้เป็นปีที่ฉลองครบรอบ 25 ปีของเครื่อง 9S ด้วยนะครับคือแฟนๆหรือว่าสาวกของ Grand Seiko เนี่ยน่าจะรู้จักเครื่อง 9S เป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นเครื่องระดับท็อปของ Grand Seiko เลยก็ว่าได้ในการเรือนนี้นะครับ Grand Seiko Tentacraft เนี่ยยังสำรองพลังงานได้สูงถึง72ชั่วโมงอันนี้คือเยอะมากนะเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยด้วยความที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 43.2 มิลลิเมตรนะครับซึ่งถามว่าใหญ่ไหมถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับความหนาอยู่ที่ 15.3 มิลนะครับเรือนนี้จะมาพร้อมหน้าปัดสีน้ำเงินซึ่งเป็นน้ำเงินที่มันเหมือนเล่นแสงมีหลายเฉดอยู่ในเรือนเดียวกันเวลาโดนแสงนะคือมันจะเป็นน้ำเงินเข้มน้ำเงินออกสีเทาๆอมเทาด้วยแล้วก็เป็นน้ำเงินที่สว่างขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเรือนนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภูเขาอิวาเตะนะฮะทางแกรนด์เซโก้บอกว่ามันคือท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือภูเขาอิวาเตะนะฮะคือต้องบอกตรงๆว่าแกรนด์เซโก้เนี่ยเก่งเรื่องหน้าปัดจริงๆถัดจากหน้าปัดเนี่ยก็มาดูที่ขอบเบเซลนะครับขอบเบเซลที่เป็นแทคคิมิเตอร์หรือว่าตัวจับเวลาเนี่ยก็จะทำจากเซรามิกนะครับแล้วก็มีปรินติ้งสีขาวนะครับซึ่งดูได้ชัดเจนแล้วก็เงาสวยงามและที่สำคัญเนี่ยพอมันเป็นเซรามิกเนี่ยมันก็คือการขูดขีดมันก็จะน้อยมากๆนะครับแล้วก็พอพูดถึงนาฬิกาจับเวลาเนี่ยอันนี้เป็นแบบเรียกว่าเป็น tri compact ก็คือมี3วงที่เป็น sub dial ด้วยกันนะครับโดยที่3วงเนี่ยเขาอยู่ใน proportion ที่ดีมากนะแล้วมันมีสเปซที่สวยแล้วมันอยู่ตรงกลางที่มันเว้นสเปซได้สวยงามพอดีนะครับก็ทำได้สวยมากคราวนี้พอมี3วงแล้วมันค่อนข้าง symmetry แล้วการเพิ่มวันที่เข้าไปเนี่ยเขาก็เลยเพิ่มตรงบริเวณ4กับ5นาฬิกาซึ่งเราอาจจะเห็นหลายแบรนด์ทำแบบนี้นะครับซึ่งผมว่าเป็นตำแหน่งที่สำหรับส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเหมาะสมที่สุดแล้วกับนาฬิกาโครโนกราฟเพราะมันจะไม่ไปกวนเอสเตติกของนาฬิกานะครับเขาใช้หลักชั่วโมงนะครับที่เป็นลูมิไบรท์ซึ่งเป็นสารเรืองแสงสีขาวนะแล้วก็ตัวขอบเนี่ยเป็นเซรามิกสีดำแล้วก็ตัวหนังสือสีขาวเช่นกันนะครับตัวที่เป็นชุดเข็มแล้วก็หลักชั่วโมงก็จะตกแต่งด้วยสีเงินนะครับที่เป็นสตีลตัวเข็มเนี่ยก็จะดูได้ค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าเข็มสั้นก็จะมีความหนาที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นเข็มดาบนะเข็มยาวเนี่ยก็จะบางกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแยกกันชัดเจนมากก็จะเห็นได้ชัดมากนะครับแล้วก็เติมพรายน้ำลูมิไบรท์ลงไปเช่นกันนะครับส่วนตัวเข็มตรงกลางเนี่ยจะไม่ใช่เข็มวินาทีเนาะมันจะเป็นเข็มจับเวลาส่วนเข็มวินาทีไปอยู่ที่ไหนเรามาดูตรงที่เป็นสับไดอัลนะครับตัวเข็มวินาทีเนี่ยจะอยู่บริเวณสับไดอัลที่3นาฬิกานะครับตัวนั้นจะเป็นเข็มวินาทีก็คือจะเดินตลอดเวลาเนี่ยตรง6นาฬิกาจะเป็นเวลาของ12ชั่วโมงนะครับโดยที่จะมีปุ่ม pusher start stop นะฮะอยู่บริเวณ2นาฬิกาแล้วก็มีปุ่ม reset อยู่บริเวณ5นาฬิกาซึ่งก็เป็นปกติของนาฬิกาจับเวลานะครับสิ่งหนึ่งที่เด่นมากๆนะฮะอย่างที่พูดตอนต้นก็คือเรื่อง craftsmanship ก็คือการขัดแต่งตัวเรือนอย่างเรือนนี้เป็นไทเทเนียมนะครับด้านบนทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นการขัดแบบซาตินฟินิชนะครับก็คือจะดูด้านๆแต่ตรงที่เขาลบเหลี่ยมคมบริเวณด้านข้างตัวเรือนเนี่ยทำเป็นการขัดเงานะครับเพื่อให้มันตัดกับพื้นผิวหรือเซอร์เฟซด้านบนที่เป็นขัดแบบซาตินนะครับตัวลบเหลี่ยมเป็นการขัดเงาแล้วก็ตัวด้านข้างก็เป็นแบบซาตินฟินิชอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาเราพลิกข้อมือดูเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบมันเป็นความเนียบซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะเจอบนนาฬิกาที่เป็นพรีเมียมนะครับตัวบานพับนะครับก็จะมีโลโก้ที่เป็น Grand Seiko อยู่นะครับแล้วก็มีตัวพุชเชอร์อยู่ด้านข้าง2อันก็คือแน่นหนาแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะฮะเชื่อไหมว่าเขาทำตัวเครื่องเนี่ยให้จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันต่ำเพื่อนๆอาจจะงงว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรมันไม่ใช่รถยนต์จุดศูนย์ถ่วงต่ำแต่การที่จุดศูนย์ถ่วงของนาฬิกามันต่ำเนี่ยมันจะแนบกับข้อมือแล้วมันจะใส่สบายขึ้นนะอย่างรู้สึกได้จริงๆนะอันนี้ไม่ใช่แบบแค่พูดไปเรื่อยๆนะแต่มันรู้สึกได้จริงๆคราวนี้มาดูด้านหลังนะครับตัวเครื่อง 9SC5 ตัวเนี้ยคือนอกเหนือจากความเที่ยงตรงนอกเหนือจากการสำรองพลังงานแล้วก็นอกเหนือจากการเดินที่นุ่มนวลแล้วเนี่ยการขัดแต่งตัวเรือนก็สวยมากๆแล้วก็แม้จะเป็นนาฬิกาจับเวลาเนี่ยแต่ก็กันน้ำได้ถึง100เมตรนะฮะคราวนี้เรามาดูนาฬิกา Grand Seiko Pentagraph บนข้อมือของผมกันดูนะครับค
ครับและนี่คือนาฬิกา Grand Seiko Tentograph บนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วเนาะให้เพื่อนๆดูเป็น reference คือนาฬิกาเนี่ยบอกแล้วว่าไม่ได้เล็กนะเพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง 43 มิลแต่ด้วยความที่เขาออกแบบตัวขาตัวลักเนี่ยให้มันโค้งเข้ากับข้อมือนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวลักความยาวระหว่างขาเนี่ยไม่ได้เยอะจนเกินไปมันทำให้นาฬิกา 43 มิลเนี่ยใส่บนข้อมือผมได้มันไม่ได้ใส่จนใหญ่เกินไปมันก็คือเหมือนนาฬิกาจับเวลาทั่วไปแต่ที่สำคัญคือด้วยความที่เขาใช้ตัวเรือนแล้วก็สายที่ทำจากไทเทเนียมเนี่ยมันใส่สบายมากอะไม่รู้จะพูดยังไงมันใส่สบายมากแล้วมันรู้สึกแบบมันอยู่บนข้อมือสวยมากๆนะครับคือผมว่าใครที่มองนาฬิกาโครโนกราฟเนี่ยกำลังอยากซื้อนาฬิกาโครโนกราฟเนี่ยควรมาดูเรือนนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจควรมาดูเรือนนี้ก่อนเพราะมันยิ่งดูมันยิ่งสวยจริงๆอะมันสวยจริงๆนี่เรือนแรกนะเดี๋ยวเรามาดูเรือนต่อไปกันครับครับมาดูกันอีกเรือนหนึ่งนะครับนี่ครับ Grand Seiko White Birch นะครับคือ Grand Seiko เนี่ยอย่างที่เกริ่นตอนต้นเนอะคือจุดที่สำคัญที่สุดของเขาอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าปัดนะครับและ White Birch เรือนเนี้ยคือแบบเป็นหน้าปัดที่สะกดสายตามากๆนะครับคือเป็น texture ที่สวยมันเป็นเหมือนลายไม้ที่เป็นสีขาวมันเป็นลายไม้สีขาวสลับกับเงินนะครับซึ่งเป็น texture เป็นคลื่นๆให้เห็นเนี่ยมันสวยจริงๆอะผมว่าคือคนซื้อเรือนเนี้ยแน่นอนแหละผมว่านอกเหนือจากเรื่องเครื่องกลไกอะไรที่เรารู้จักเป็นอย่างดีของ Grand Seiko อยู่แล้วเนี่ยมันคือหน้าปัดเลยจริงๆนะครับสวยมากๆนะครับ กระจกหน้าปัดเป็นแบบซับไฟร์คริสตัลทรงกล่องนะครับเรือนเนี้ยเป็นนาฬิกาที่ผมว่าเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้เป็น daily use เลยใส่ได้ทุกวันจริงๆนะครับไซส์อยู่ที่40มิลนะครับแล้วก็ลักทูลักเนี่ยอยู่ที่47มิลนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ยแค่11.7มิลก็คือไม่ถึง12มิลดีนั่นเองนะครับนาฬิกาเป็นเหมือน Grand Seiko ทุกเรือนก็คือว่า solid well built แล้วก็เนี๊ยบมากๆนะครับที่บอกว่าเป็น daily use ได้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้หรูเกินไปหรือมันไม่ได้สปอร์ตเกินไป แต่ว่ามันใช้งานได้ทุกวันจริงๆ ตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็น stainless steel ที่ขัดเป็นแบบ satin finish ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างของตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นขัดลบเหลี่ยมเป็นแบบ polish ก็คือขัดเงานะครับ ตัวเรือนด้านข้างก็ยังเป็น satin finish อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเคสของตัวเรือนแบบเนี้ยเราจะเห็นใน Grand Seiko หลายๆรุ่นมาก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Grand Seiko เลยนะครับ ชุดเข็มก็เช่นกันนะครับ ชุดเข็มเนี่ยก็ยังเหมือนกันกับเรือน Tentograph ก็คือว่าตัวเข็มสั้นเนี่ยก็จะเป็นเข็มดาบ คือเป็นเข็มดาบทั้งคู่นะ แต่ว่าตัวเข็มสั้นเนี่ยก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมา นอกเหนือจากความสวยงามเนี่ยผมว่ามันคือฟังก์ชัน คือบางทีเนี่ยบางนาฬิกาบางรุ่นเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นเนาะเข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยมันมีความคล้ายกันเกินไปแล้วมันทำให้เวลาเรามองในแบบเสี้ยววินาทีเนี่ยมันมองแล้วมันต้องแบบเหมือนกับมันต้องมองเราอีกทีหนึ่งแต่แกรนด์เซโก้เนี่ยเรื่องฟังก์ชันเนี่ยจบเลยคือมองปั๊บเนี่ยรู้เลยว่ากี่โมงเข็มวินาทีเนี่ยเป็นแบบ blue steel นะครับสีน้ำเงินคือเรือนนี้มันมินิมอลมากเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสีเงินใช่ไหมแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นไวท์เบิร์ชสีขาว แต่ว่ามีความเป็นเมทัลลิกอยู่ข้างในเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะไปในโทนเดียวกันอยู่แล้วมีแค่เข็มวิที่เป็น Blue Steel สีน้ำเงินเนี่ยมันก็เลยทำให้มันไม่ดูโล้นดูเกลี้ยงจนเกินไปนะครับฟังก์ชันอีกอย่างก็คือมีฟังก์ชันวันที่อยู่ที่3นาฬิกาเหมือนปกตินะครับซึ่งวันที่เนี่ยก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำพื้นขาวซึ่งมันก็จะทำให้ overall โดยรวมเนี่ยมันยังมีความคลีนแล้วก็มินิมอลอยู่นะครับตัวขอบเป็นขอบเรียบนะครับที่สำคัญเนี่ยผมว่าอีกอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นในนาฬิกา ที่เป็นระดับราคาประมาณนี้เนาะแล้วก็เนี๊ยบขนาดนี้ก็คือว่าการโชว์เครื่องนะครับเป็นแบบหลังเปลือยหรือว่าเป็น Sapphire Case Back นั่นเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าการโชว์หลังเนี่ยคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรนี่ก็แค่เอา Sapphire ไปใส่นะแต่จริงๆแล้วการโชว์เครื่องเนี่ยนั่นแปลว่าเครื่องมันต้องมีดีให้โชว์ด้วยนะมันไม่ใช่ว่าแบบแค่แบบเอากระจกมาแปะแล้วก็โชว์เครื่องให้เห็นแต่เครื่อง 9SA5 ของ Grand Seiko White Birch เนี้ยถูกขัดแต่งแล้วก็ถูกตกแต่งมาอย่างสวยมาก คือพร้อมที่จะโชว์จริงๆนะครับ เครื่อง 9SA5 ของ Grand Seiko White Birch เรือนนี้เป็นเครื่องที่เดินได้เที่ยงตรงมากๆครับความแม่นยำระดับ-3 ถึง-5 วินาทีต่อวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ทุกวันแต่เนี้ยบดูมินิมอลแต่มีดีเทลที่เยอะมากบนข้อมือนะครับแล้วก็เรือนนี้เป็นเม็ดมะยมแบบขันเกลียวหรือว่า screw down เพราะฉะนั้นเนี่ยกันน้ำได้ถึง100เมตรเดี๋ยวผมจะใส่เรือนนี้ให้ดูนะครับครับและนี่คือ Grand Seiko White Birch ขนาด40มิลลิเมตรบนข้อมือของผมนะครับตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะครับ
ที่เดินเนี่ยผมนั่งดูเนี่ยผมแบบมันนุ่มมากอะมันนุ่มแบบมันเดินนุ่มสมูทมากๆนะ คือเดินนุ่มจนคนให้สมญานามว่าเข็มสะกดวิญญาณกันเลยทีเดียวครับ ผมว่าใครเห็นเข็มตรงเนี้ย ผมเคยเจอนะ คนที่เป็นลูกค้า แล้วก็เป็นแฟนของช่องเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าแบบโมเมนต์ที่เขาตัดสินใจซื้อแกรนไซโก้เนี่ยก็เพราะเขาโดนเข็มวินาทีนี้นะครับ ซื้อเลยนะฮะสวยจริงๆสวยจริงๆ แล้วข้อมือ 6.75 นิ้วของผมเนี่ย คือเรือนนี้กลายเป็นใส่แล้วไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยนาฬิกาทรงนี้ 40 มิลมันจะดูใหญ่เกินไปไหม แต่พอผมอยู่ข้อมือแล้วไม่เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นได้เลย นี่คือเรือนที่เหมาะกับการใส่ทุกวัน แล้วก็มีดีเทลที่สวยจริงๆครับ อีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ Grand Seiko ในวันนี้คือเรือนนี้ครับ เรือนนี้อยู่ใน Elegance Collection นะครับ ชื่อว่า Omi Watari นะครับ คือผมอยากให้เพื่อนๆรู้สึกว่าผมรู้สึกยังไงนะแว็บแรกที่เราจับนาฬิกาขึ้นมาคือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแบบรู้สึกว่านาฬิกาแต่ละเรือนมันมีจุดเด่นแล้วก็มี first impression ที่ต่างกัน เรือนเนี้ยมันคือความเนี้ยบแล้วก็ความร่วมสมัยมากๆนะฮะ คือหน้าปัดเนี่ยเป็นสีขาวอมฟ้านะครับ แล้วก็เป็นคลื่นในน้ำอ่ะคือแรงบันดาลใจเลยเนี้ยมันมาจากภาพของน้ำแข็งที่อยู่บนทะเลสาบสุวะในฤดูหนาว นึกออกเนอะคือทะเลสาบเนอะแล้วก็พอมันเป็นในฤดูหนาวเนี่ยทะเลสาบก็จะเริ่มแข็งตัวคราวเนี้ยน้ำมันไม่ได้เป็นน้ำแข็งเรียบ มันจะมี texture แล้วก็มีสีฟ้าแซมอยู่ เวลาเรามองเข้าไปตามชั้นของความลึกต่างๆเนี่ย คือมันเป็นคลื่นแบบนั้น คือมันไม่ได้เป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเล แต่มันเป็นคลื่นที่ถูกฟรีซเอาไว้ แล้วเห็น texture บ้างเวลากระทบแสง คือมองตรงๆอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าเวลากระทบแสงในมุมต่างๆเนี่ยผมกำลังนั่งดูอยู่แล้วแบบ โอ้โห มันแบบ มันสวยจริงๆอ่ะ มันสวยจริงๆ กระจกหน้าปัดเป็นแบบซับไฟร์คริสตัลแบบโค้งคู่ เข็มนะครับก็ยังเป็นเข็มดาบอยู่ แล้วถ้าเพื่อนๆลองมองลึกๆเข้าไปที่เข็มเนี่ย คือเข็มเนี่ยแม้จะเป็นทรงดาบเนี่ย แต่ว่าด้านนอกของเขาเนี่ยก็คือมีการขัดแต่งให้ดูเฉียบคม แล้วก็ใช้ finishing ที่ต่างกันนะ คือด้านบนเป็น finishing แบบด้านข้างคือเป็น finishing แบบเบานี่พูดถึงเข็มนะ คือมันไม่ใช่แค่ตัวเรือนแล้วนะ แต่เข็มเนี่ยเขายังขัดแต่งได้สวยแบบสวยมากๆ เข็มวินาทีก็ยังเป็น blue steel อยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็เข้ากับหน้าปัดที่เป็นขาวอมฟ้าได้เป็นอย่างดีเนาะเรือนเนี้ยเนียบมากๆนะ เป็นเครื่อง Spring Dive ที่เดินได้เที่ยงตรงระดับโลกเลยนะครับ Spring Dive เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เดินนิ่มนวลเท่านั้น แต่ว่าเดินได้เที่ยงตรงมากๆด้วยนะครับ เป็นเครื่องที่มีความแม่นยำสูงมากๆ เฉลี่ยเนี่ยบวกลบ 15 วินาทีต่อเดือน หรือบวกลบ 1 วินาทีต่อวันเท่านั้น เครื่องเป็นรหัส 9R31 ที่สำรองพลังงานได้ถึง 72 ชั่วโมง เพื่อนๆมาดูความบางกันครับ เนี่ยบางขนาดเนี้ย คือบางแค่ 10.2 มิลเท่านั้นก็คือประมาณแค่เซนหนึ่งอะความบางของตัวเรือนอะแต่เขาสามารถทำเครื่องสำรองพลังงานได้ถึง 72 ชั่วโมงนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเป็น Sapphire Case Back เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปลือยหลังให้เห็นความสวยของเครื่องด้วยเช่นกันนะครับ เรือนนี้ด้วยความที่เป็น Elegance Collection นะก็จะเน้นความเรียบหรูนะครับ แล้วก็มาพร้อมสายหนังที่เป็นหนังจระเข้สีน้ำเงินเข้มเข้ากับหน้าปัดเข้ากับชุดเข็มได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญคือเข้ากับเสื้อผ้าผมวันนี้ด้วยเช่นกันนะฮะก็คือตัวเรือนเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 38.5 มิลลิเมตรนะครับความยาวลักทุลักอยู่ที่ 43.7 มิลลิเมตรแล้วก็ความหนาอย่างที่บอกอยู่แค่ 10.2 มิลลิเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่มองหานาฬิกาที่เนียบใส่กับสูทใส่ไปงานใส่กับชุดที่เป็นทางการยูนิฟอร์มไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจอะไรเงี้ยเรือนนี้จะเข้ากับคุณมากๆเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าคืออยากได้นาฬิกาเดรสแต่ไม่อยากได้อะไรที่แบบทั่วไปเช่นหน้าสีเงินหน้าสีขาวสายสีดำเนี้ยอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่ามันจะอมฟ้านิดๆมันจะไม่ได้เป็นน้ำเงินไปเลยหรือเป็นฟ้าไปเลยนะหรือจะมันจะได้ขาวไปเลยมันจะเป็นขาวอมฟ้าซึ่งมาแมทช์กับสายสีน้ำเงินสวยมากเดี๋ยวมาดูบนข้อมือกันนะครับ ครับและนี่คือ Grand Seiko Omi Watari บนข้อมือของผมนะครับ ข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วเนาะแล้วก็ในการเรือนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง 38.5 มิลแต่ด้วยรูปทรงเกือบจะเป็นกลมเนี่ย มันก็เลยทำให้มันแบนอยู่บนข้อมือ ผมอยากให้เห็นอันนี้นะ เพื่อนๆดูความเนี้ยบความแบนเนี่ย คือเรือนเนี้ยนี่คือความเนี้ยบ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในเสื้อเชิ้ตเข้าไปอยู่ในสูทได้ดีมากๆ ใครที่มองหานาฬิกาเดรสแบบเดรสเลยเนี่ยมาดูเรือนนี้ครับ ครับสรุปนะครับก็คือว่าใครที่
ชอบนาฬิกาเนี้ยบไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็อยู่ในราคาที่คุ้มค่ามากๆเนี่ยผมว่าต้องมาดู Grand Seiko นะครับมันคือ Story แล้วก็ความตั้งใจที่มันลงมาอยู่ใน Grand Seiko แต่ละเรือนเนี่ยพูดแล้วเหมือนอาจจะเวอร์ไปนิดหนึ่งนะแต่ว่าผมว่าเพื่อนๆต้องมาดูด้วยตัวเองแล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเนี้ยบจริงๆเรามาดูราคากันบ้างนะครับเรือนแรกเลย Grand Seiko Pentagraph ที่เป็นจับเวลาเนี่ยที่เป็นตัวเรือนไทเทเนียมนะครับในราคาอยู่ที่ 557,500 บาทแต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้คือทุกอย่างที่นาฬิกาจับเวลาควรจะมีหรือความเนี้ยบของงานฝีมือแบบญี่ปุ่นแท้ๆคุ้มครับอันที่2ซึ่งผมว่าเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ทุกวันจริงๆก็คือ White Birch ที่บอกนะครับราคาอยู่ที่ 353,100 บาทนะครับก็ประมาณ 300,000 กว่าก็จะถูกกว่าตัวที่เป็น Pentagraph แล้วก็เรือนสุดท้ายนะครับสำหรับสายเดรสจริงๆเป็นสายหนังนะครับก็คือจะเป็นโอมิวาทารินะครับซึ่งอยู่ที่ราคา 315,900 บาทก็จะย่อมเยาวลงอีกเพราะเป็นสายหนักนะครับแต่ก็ได้เครื่องที่เป็น Spring Drive ด้วยเนาะแล้วก็ได้หน้าปัดแล้วก็การขัดแต่งตัวเรือนที่สวยมากๆนะครับเท่าที่อยู่ในวงการนาฬิกามาและรู้จักนาฬิกามาเนี่ย Grand Seiko เนี่ยนับวันคนยิ่งชอบมากขึ้นเรื่อยๆคนยิ่งสนใจมากขึ้นเรื่อยๆและถามว่าราคาประมาณเนี้ยถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้เนี่ยไม่แพงเอาจริงๆนะคือฟังดูแล้วอาจจะตลกนะ300,000 500,000ไม่แพงเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาที่เป็นคุณภาพระดับที่ใกล้เคียงกันเครื่องยนต์กลไกในระดับใกล้เคียงกันงานฝีมือในระดับนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่แพงจริงแต่อันนี้เนี่ยยังไม่รวมส่วนลดต่างๆที่มีอีกนะคือวันนี้เราอยู่ที่ King Power รางน้ำนะครับเขามาจัด Pop Up Store ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากคืออันแรกเลยเนี่ยนาฬิกาที่มาเนี่ยเป็นราคา Duty Free ซึ่ง Duty Free ก็น่าจะถูกกว่าราคาปกติประมาณสัก 10% อยู่แล้วอันที่2ถ้าเพื่อนๆมีบัตร King Power on top อีก 5% นะครับคือลดจากราคาป้ายไปประมาณ 10% อยู่แล้วเพราะเป็น Duty Free นะมี on top อีก 5% นะครับอันนี้คือทางเลือกที่1เนาะแล้วก็ on top 5% ไม่พอยังสามารถจะผ่านบัตรเครดิตได้ 0% อีก10 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคามันก็จะลดลงไปค่อนข้างเยอะนะลดไปร่วมๆ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เกิน 15%เพราะมัน10แล้วก็ on top อีก5ใช่ไหมแล้วแถมยัง 0% ได้อีก10 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของ Grand Seiko ได้ง่ายขึ้นในกรณีที่2นะครับถ้าเพื่อนๆเกิดในเดือนพฤษภาและมิถุนาอันเนี้ยถือว่าเป็นแจ็คพอตมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีมากๆนะครับเพราะว่านอกจากได้ซื้อในราคาที่เป็นราคา Duty Free ซึ่งถูกกว่าประมาณ 10% แล้วเนี่ยเพื่อนๆยังได้สิทธิ์ Gift Voucher เป็นแคชแบ็กเงินคืนอีก 25% ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะเยอะมากจริงๆเพราะว่าลดมาแล้วเกือบ 10% จากราคา Duty Free ได้ Gift Voucher เป็นแคชแบ็กอีก 25% ไว้ใช้ซื้อสินค้าใน King Power รางน้ำแห่งนี้นะครับคือตอนเนี้ย Happy Birthday ล่วงหน้าแล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่เกิดเดือนพฤษภากับมิถุนายนนะเพราะว่าโชคดีมากได้รับส่วนลดที่แบบมหาศาลจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่แบบชอบ Grand Seiko อยู่แล้วเล็งบางรุ่นเอาไว้แล้วอาจจะไม่ใช่3รุ่นนี้นะแต่เล็งบางรุ่นไว้วันเนี้ยเขาเอามาเยอะมากมีหลายรุ่นมากรีบมาซื้อเลยครับเพราะว่าโอกาสเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นดีลที่ดีที่สุดในรอบปีแล้วเป็น Deal of the Year หรืออาจจะแบบหลายๆปีเลยด้วยซ้ำนะครับอย่างที่บอกนะเหมือนเดิมนาฬิกาเนี่ยมันต้องมาลองด้วยตัวเองอยากให้เพื่อนๆมาลองบนข้อมือตัวเองเพื่อนๆจะหานาฬิกาที่เหมาะกับเราได้ก็ต่อเมื่อเราได้ลองด้วยตัวเองวันนี้ Grand Seiko ก็มาสร้าง Pop Up Store ขึ้นที่ King Power รางน้ำแห่งนี้เพื่อให้เราได้ลองและแถมมีโพรโมชันที่พิเศษสุดๆอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาลองด้วยตัวเองกันนะครับครับสำหรับวันนี้ผมดิ๊กกับรายการ Time Machine ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ